วัสดีครับคลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ if นะครับเรามีทั้งหมด4เคสแรกนะครับตรงนี้จะเป็นการสร้างคอลัมน์ใหม่โดยมีเงื่อนไขว่าถ้าโค้ดนะครับขึ้นต้นด้วยตัว f นะครับแบบนี้เราจะให้มันเป็น float แล้วก็ถ้าขึ้นต้นด้วยตัว v จะให้มันเป็น variable นะครับส่วนเคสที่2เราจะมาคุยกันเรื่องของโครงสร้าง if นะครับว่าโครงสร้าง if ใน M code ประกอบด้วยอะไรบ้างมีโครงสร้างยังไงแล้วเราก็จะทำเคสกันว่ากรณีที่ชื่อสินค้าเป็น fruit เราจะให้มันลด 5%แต่ถ้าชื่อสินค้าเป็น vegetable จะให้ลด 10%นะครับจะทำยังไงจากนั้นเราจะมาลองแก้ไขตัว M code กันโดยคอลัมน์ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยครับมันจะโชว์ 5% 10%แต่ว่าเราจะแก้ M code ที่คอลัมน์นี้โดยให้มันเปลี่ยนเป็นราคาหลังหักส่วนลดนะครับว่าจะเป็นเท่าไหร่ถัดมาเคสที่3นะครับ เราจะทำเงื่อนไขกัน3เงื่อนไขตรงนี้1 2แล้วก็3นะครับแล้วก็เคสที่4เคสสุดท้ายเราจะทำเงื่อนไขโดยการใช้ and เป็นตัวเชื่อมนะครับอย่างเช่นถ้าสินค้าเป็นผลไม้แล้วก็เป็นเกรด A ด้วยเราจะให้เป็น export แต่ถ้าไม่ใช่เงื่อนไขนี้เป็น other นะครับเราจะให้เป็น domestic จะทำยังไงซึ่งกรณีนี้ครับถ้าใช้ pop-up สำเร็จรูปของตัว if นะครับมันจะไม่สามารถทำ and เข้าไปในนั้นได้นะครับต้องไปแก้เป็น M code ผมมีตารางข้อมูลอยู่1ตารางนะครับก็คือตารางนี้มี3คอลัมน์Product ID Product Name Quantity ทีนี้ผมต้องการสร้างคอลัมน์ขึ้นมาอีก1คอลัมน์โดยมีเงื่อนไขก็คือสินค้าที่เป็นผลไม้นะครับก็จะเขียนว่าเป็นฟรุตตรงนี้นะครับส่วนสินค้าที่เป็นผักทั้งหมดนะครับก็จะเขียนเป็น vegetable ตรงนี้ การทำแบบนี้เราต้องใช้คำสั่ง conditional column ทีนี้เงื่อนไขที่จะสร้างขึ้นมานะครับก็คือเงื่อนไขตามคอลัมน์นี้มันจะแบ่งเป็นส่วนที่ขึ้นต้นด้วย fruit นะครับตรงนี้นะฮะขอโทษครับส่วนที่ขึ้นต้นด้วยตัว F นะครับจะเป็น fruit ส่วนที่ขึ้นต้นด้วยตัว V นะครับจะเป็น vegetable เดี๋ยวเรามาลองทำกันนะครับผมจะไปที่ add column ตรงนี้นะครับแล้วก็ conditional column กดลงไปนะครับมันก็จะมี pop up ขึ้นมา1ตัวนะครับมันจะมีส่วนต่างๆก็คือส่วนนี้จะเป็นชื่อคอลัมน์นะครับที่เราจะสร้างขึ้นมาใหม่ส่วนถัดมาก็คือจะเป็นเงื่อนไขว่าเราต้องการเทียบคอลัมน์ไหนกับข้อมูลอะไรนะครับแล้วถ้ามันเป็นจริงนะครับเป็น true ให้แสดงเป็นอะไรตรงนี้นะครับแล้วถ้ามันเป็น false นะครับเงื่อนไขเป็น false จะให้แสดงอะไรเป็นตรงนี้นะครับทีนี้คอลัมน์ name ของเราที่จะตั้งขึ้นมาใหม่นะครับผมจะตั้งชื่อเป็น group แล้วก็คอลัมน์ name นะฮะเราจะเอา product ID โดยโอเปอเรเตอร์นะฮะมันจะมีอยู่หลายตัวไม่ว่าจะเป็นเท่ากับไม่เท่ากับ begin with นะครับ end with contain นะฮะกรณีนี้เราจะเอาขึ้นต้นด้วยตัว f นะครับก็คือ begin with แล้วก็ f นะครับหลังจากนั้นเราจะสั่งมันว่าถ้ามันเป็น f ค่าที่เป็นจริงจะให้แสดงเป็น float นะครับ fr uit float แล้วก็ถ้ามันไม่เป็นจริงนะครับจะให้เป็น vegetable vegetable นะครับแล้วก็กดโอเคตอนนี้เราได้ส่วนนี้นะครับ
มาตามที่เราต้องการแล้วก็คือส่วนของ float นะครับก็จะขึ้นต้นด้วยตัว f ตรงนี้แล้วก็ส่วนของ variable นะครับตรงนี้จะขึ้นต้นด้วยตัว v ทั้งหมดฝั่งนี้นะครับทีนี้การทำแบบนี้มันมีช่องโหว่อยู่นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้ามันมี Product อื่นเพิ่มขึ้นมาที่เป็น Product ID ที่ไม่ได้ขึ้นต้นด้วย F และ V อย่างขึ้นต้นด้วย A B C หรืออะไรก็แล้วแต่มันจะกลายเป็น Variable ทั้งหมดเลยเพราะว่าอะไรนะครับเรากลับมาดูเงื่อนไขที่เราทำไปที่ apply step กดตรงเครื่องหมายเกียร์กลับเข้ามาดูเพราะว่าสิ่งที่เราทำตรงนี้ก็คือเราสั่งมันบอกว่าถ้ามันเป็นจริงให้เป็น float แต่ถ้ามันไม่เป็นจริงให้เป็น variable นะครับดังนั้นเราควรจะมาแก้ไขตรงนี้นะครับโดยสร้างเงื่อนไขเพิ่มอีกหนึ่งเงื่อนไขให้เป็น variable นะครับวิธีทำเรามาที่ add cost ตรงนี้นะครับกดลงไปแล้วเราทำเหมือนเดิมกับตอนที่ทำกับ Float นะครับก็คือเลือก product ID แล้วก็บอกว่าถ้ามัน begin with ตัว v นะครับอักษร v ให้แสดงเป็น vegetable แล้วถ้าไม่ใช่อันนี้ลบทิ้งไปหรือว่าจะแสดงเป็น null ก็ได้กดโอเคผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจะไม่ต่างจากเมื่อสักครู่นี้นะครับจะเป็น fruit แล้วก็ vegetable เหมือนเดิมแต่สิ่งที่ได้เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือกรณีถ้ามี product ID ใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาแล้วขึ้นต้นด้วยตัวที่มันไม่ใช่ F กับ V อย่างเช่นเป็น A B C หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับข้อมูลที่คอลัมน์กรุ๊ปมันจะกลายเป็น null ซึ่งหมายความว่าเราจะสามารถสังเกตเห็นได้ว่ามันมีข้อมูลผิดปกติอยู่แล้วเราก็จะสามารถกลับเข้าไปแก้ใน Power Query ได้ให้มันถูกต้องโดยการเพิ่มเงื่อนไขเข้าไปอันนี้เป็นการใช้งานเบื้องต้นของ Conditional Column นะครับ ก่อนเริ่มเคสที่2นะครับเรามาคุยกันเรื่องของโครงสร้าง if ใน Power Query กันสักนิดหนึ่งนะครับโครงสร้าง if ใน Power Query นะครับจะประกอบด้วยส่วน3ส่วนนะครับก็คือ if แล้วก็ตามด้วยเงื่อนไขนะครับจากนั้นมันจะเป็น then แล้วก็ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงก็คือเป็น true ตรงนี้จะเป็นอะไรนะครับแล้วก็เป็น else จากนั้นถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จจะเป็นอะไรนะครับในกรณีนี้นะครับตามตัวอย่างนี้ก็คือมันบอกว่าถ้า category เท่ากับ float นะครับถ้ามันเป็นจริงก็คือ then ให้แสดงเป็น 0.05แล้วก็ถ้ามันไม่เป็นจริงนะครับก็คือเป็นเท็จนะครับ false ให้แสดงเป็น null อันนี้เป็นกรณีที่มีเงื่อนไขเดียว แต่ถ้ามีหลายเงื่อนไขนะครับมันก็จะซ้อน else if แล้วก็ตามด้วย then เข้าไปอีกหนึ่งชั้นอย่างตัวอย่างนี้นะครับมันมีทั้งหมด2เงื่อนไขก็คือเงื่อนไขที่1มันบอกว่าถ้า category เป็น float นะครับถ้าใช่ให้แสดงเป็น0.05แล้วถ้าไม่ใช่ให้เช็คต่อว่ามันเป็น vegetable ไหม ถ้าเป็น vegetable ให้เป็น 0.1 แต่ถ้าไม่ใช่ให้แสดงเป็น null นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือเงื่อนไข1แล้วก็อันนี้เงื่อนไขที่2นะครับทีนี้กรณีถ้ามันมีเงื่อนไขมากกว่า2อาจจะเป็น3เงื่อนไข4เงื่อนไขมันก็จะซ้อนก้อนนี้ครับเข้าไปอีก1ชั้นอย่างตอนนี้มันมีบรรทัดที่1บรรทัดที่2บรรทัดที่3นะครับถ้ามันมีเงื่อนไขมากกว่านี้ตรงบรรทัดที่2เนี่ยครับมันก็จะรีพีทเข้าไปเป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งแทรกไว้ตรงนี้แล้วก็จะจบด้วย else นะครับเป็นตัวสุดท้ายทีนี้เวลาเราเข้าไปแก้ M code ของ if นะครับสิ่งที่เราแก้ได้ก็คือก้อนพวกนี้ครับก้อนพวกนี้คืออะไรบ้างนะครับมันก็คือ
เงื่อนไขนะครับตัวเงื่อนไขคือตรงนี้นะครับแล้วก็ผลลัพธ์ที่เป็น true กับ false ซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับเราจะสามารถเข้าไปแก้ได้อาจจะเพิ่มเงื่อนไขเป็น and เป็น or หรือว่าคำนวณเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูในตัวอย่างถัดๆไปกันครับผมมีตารางข้อมูลอยู่4คอลัมน์นะครับโดยที่มันจะมี quantity แล้วก็ price ด้วยทีนี้ผมต้องการสร้างคอลัมน์อีกคอลัมน์หนึ่งตรงนี้เป็นคอลัมน์ discount โดยมีเงื่อนไขว่าถ้า category เป็น fruit ผมจะ discount 5%แล้วก็ถ้าเป็น vegetable ผมจะ discount 10%ตรงนี้นะครับก็คือใส่5กับ10%ตรงนี้วิธีทำนะครับผมจะไปที่ add column แล้วก็ conditional column เงื่อนไขก็คือเราจะบอกว่าถ้า column name นะครับชื่อ category operator ก็คือเท่ากับนะครับมีค่าเท่ากับ float ผลที่ออกมาก็คือเราจะ discount 5%ก็คือ 0.05 แล้วก็ถ้ามันไม่ใช่ float ผม add cost เพิ่มเติมตรงนี้นะครับก็ถ้าเป็น vegetable ผมจะ discount 10%ก็คือ 0.1 แล้วก็ถ้าไม่ใช่ก็ปล่อย blank นะครับตรงนี้ไม่ต้องใส่อะไรหรือจะเขียน null ก็ได้นะครับกดโอเคได้คอลัมน์ใหม่แล้วนะครับตรงนี้ 5%แล้วก็ 10%ตามที่เราเขียนเงื่อนไขไว้ทีนี้ตรงเนี้ยเราลืมตั้งชื่อคอลัมน์นะครับมันเป็นคัสตอมอยู่เราจะมาแก้ชื่อคอลัมน์ตรงนี้เลยนะครับผมมาที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ผมเปลี่ยนเป็น discount กด page down แล้วก็ enter ได้ discount มาเรียบร้อยแล้วทีนี้ผมอยากเพิ่มเติมนิดหนึ่งว่าจากคอลัมน์ discount ตรงนี้ที่บอกว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ผมอยากได้เป็นจำนวนเงินเลยนะครับนั่นหมายความว่าเราต้องเอา discount ตรงนี้ที่เป็นเปอร์เซ็นต์คูณกับราคาคอลัมน์นี้นะครับเพื่อให้ออกมาเป็นจำนวนเงินที่ลดลงไปวิธีทำนะครับเราจะกลับขึ้นไปแก้สูตรที่ formula bar ตรงนี้นะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปดูที่ view นะครับแล้วก็ advanced editor ก่อนในหน้า advanced editor ตรงนี้นะครับผมขอจัดนิดหนึ่งนะครับขอให้มันดูง่ายๆนิดหนึ่ง if ผมเคาะ if ลงมาตรงนี้เราบอกว่า if category เป็น fruit เด่นให้เป็น 0.05 แล้วก็ถ้าไม่ใช่ก็เป็น category เท่ากับ vegetable ให้เป็น 0.1 แล้วถ้าไม่ใช่ให้เป็น noun โอเคอันนี้ดูง่ายขึ้นแล้วส่วนนี้นะครับเป็นส่วนที่เกิดขึ้นจากการสร้าง conditional formatting เมื่อสักครู่สังเกตว่ามันจะมี if อยู่2เงื่อนไขตรงนี้ตามที่เรากรอกข้อมูลเอาไว้นะครับทีนี้สิ่งที่เราจะทำก็คือเดี๋ยวเราจะแก้สูตรตรงนี้เลยเราบอกว่า fruit เดิมที่เป็น 0.5 นะครับกับ vegetable ที่เป็น 0.1 เราจะคูณมันด้วยราคาขายนะครับคูณ P ก็คือราคาขายตรงนี้เลยผมปิดตัวนี้ไปก่อนนะครับกดดันตรงนี้ไปผมเปิด Formula Bar ตรงนี้ให้ใหญ่ขึ้นเรามาแก้ตรงนี้ผมลองแก้ที่ Float ก่อนนะครับมันคือ 0.5 เราต้องการคูณกับราคานะครับการอ้างอิงคอลัมน์กดเครื่องหมายก้ามปูนะครับแล้วก็ price ซึ่งจะอ้างอิง price ตรงนี้คอลัมน์นี้นะครับผมลองกด enter ตรงนี้ก่อน
ตอนนี้เราได้ price มาแล้วตรงนี้นะฮะมันคำนวณมาเรียบร้อยแล้วถัดมาเราจะแก้ที่ variable ด้วยก็เป็น 0.1 คูณ price แล้วก็ enter ตอนนี้คอลัมน์ discount เราได้เรียบร้อยแล้วนะครับมันเป็นจำนวนเงินที่ discount เรียบร้อยแล้วแต่ว่าผมอยากได้เพิ่มเติมอีกผมอยากได้ราคาใหม่หลัง discount นะครับซึ่งราคาใหม่หลัง discount ก็คือต้องเอา price ตั้งนะครับแล้วก็ลบด้วย discount คอลัมน์นี้นะครับเรามาแก้สูตรเพิ่มเติมกันจากผลลัพธ์ตรงนี้นะครับผมก็เติมเข้าไปว่าผมต้องเอา price คอลัมน์ price แล้วก็ลบด้วยวงเล็บนี่ก็คือราคาลบด้วยส่วนลดตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ผมทำเช่นเดิมนะครับเหมือนกันก็คือเอาคอลัมน์ price ลบด้วยหมุนลบด้วยราคาที่ลดไปนะครับกด enter ตอนนี้เราได้ราคาใหม่หลังจากลดราคาเรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นวิธีการทำปรับสูตรนะฮะเบื้องต้นที่เราสามารถกลับไปขึ้นไปแก้ที่ Formula Bar หรือว่า Advanced Editor ได้ซึ่งมันจะทำให้การทำงานของเรามันยืดหยุ่นมากขึ้นจากตารางข้อมูลนี้นะครับผมต้องการสร้างคอลัมน์เพิ่มอีกหนึ่งคอลัมน์ตรงนี้ โดยที่มีเงื่อนไขอ้างอิงจากคอลัมน์ price ถ้า price นะครับน้อยกว่า20จะแสดงเป็น low อยู่ตรงนี้แต่ถ้ามันมากกว่า20แต่น้อยกว่า40ให้แสดงเป็น medium แล้วถ้าเกิดว่า price มันมากกว่า40ให้แสดงเป็น high ตรงนี้มันจะเขียนสูตรใน conditional column กันยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาลองทำกันดูผมไปที่ add column แล้วก็ conditional column ผมเปลี่ยนชื่อคอลัมน์นะครับเป็น length นะครับเป็น range แล้วก็คอลัมน์ที่อ้างอิงก็คือคอลัมน์ price นะครับเงื่อนไขก็คือเงื่อนไขแรกถ้าราคามันน้อยกว่าเท่ากับก็คือ less or equal to ตรงนี้นะครับถ้ามันน้อยกว่าหรือเท่ากับ20ผลลัพธ์ที่แสดงนะครับให้แสดงเป็น low แต่ถ้ามันอยู่ระหว่าง20ถึง40นะครับนั่นหมายความว่าอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือถ้า price มันน้อยกว่าเท่ากับ40ให้แสดงเป็น medium แล้วก็ถ้า price มันมากกว่า40ก็คือจะหลุดเงื่อนไข2เงื่อนไขนี้แล้วก็ให้แสดงเป็น high เราสามารถเขียนแบบนี้ได้ผมกดโอเคนะครับได้ผลลัพธ์มาแล้วทีนี้มันดูไม่ค่อยชัดเรามาซอร์ตที่ตรงนี้นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือก้อนแรกต่ำกว่า20ลงไปเป็น low ก้อนที่2อยู่ระหว่าง20ถึง40แล้วก็ก้อนที่3นะครับก็คือ40ขึ้นไปเรามาที่ตัวอย่างสุดท้ายนะครับซึ่งจะค่อนข้างซับซ้อนนิดหนึ่งผมต้องการสร้างคอลัมน์ใหม่ตรงนี้นะครับโดยแบ่งการขายเป็น Domestic กับ Export เงื่อนไขก็คือถ้าสินค้าเป็นฟรุตและเกรด A เท่านั้นนะครับผมจะให้มันเป็น Export แต่ถ้าเป็นเงื่อนไขอื่นๆที่ไม่ใช่ฟรุตและเกรด A ผมจะให้มันกลายเป็น Domestic
ถ้าเราสังเกตจากเคสที่ผ่านๆมาครับการใช้ if มันจะเชื่อมด้วย and ไม่ได้มันจะมีได้แค่เงื่อนไขเดียวในแต่ละล็อกนะฮะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยจะต้องใช้ and เพิ่มเข้าไปนะครับวิธีทำนะครับเดี๋ยวเราจะทำเงื่อนไขเดียวก่อนก็คือถ้าสินค้าเป็นฟรุตให้เป็น export แล้วถ้าไม่ใช่ฟรุตให้เป็น domestic วิธีทำนะครับเราไปที่ add column ตรงนี้แล้วก็ conditional column แล้วก็ใส่เงื่อนไขนะครับว่าถ้า category เป็น fruit ให้แสดงเป็น export แล้วก็ถ้าไม่ใช่นะครับก็เป็นอื่นๆเลยแสดงเป็น domestic ผมกด enter กดโอเคตรงนี้ตอนนี้ข้อมูลมาได้แบบนี้แล้วนะครับทีนี้สังเกตว่าบนนี้นะครับที่ formula bar ตัวเนี้ยมันก็จะบอกว่าเงื่อนไขถ้าเป็น fruit มันจะเป็น export แล้วก็ถ้าไม่ใช่มันจะเป็น domestic ถ้าเราต้องการเพิ่มเงื่อนไขนะครับเราก็สามารถเพิ่มเงื่อนไขได้ที่ตรงนี้โดยก็พิมพ์เงื่อนไขเพิ่มเข้าไปว่าถ้าเป็นเกรด A นะครับให้มันเป็น Export ด้วยโดยที่เชื่อมด้วยเครื่องหมาย and นะครับวิธีแก้ก็คือมาที่ Formula Bar ตรงนี้นะครับเราต้องการบอกว่าคอลัมน์ชื่อเกรดนะครับการอ้างอิงชื่อคอลัมน์ให้ใส่เป็นเครื่องหมายก้ามปูแบบนี้แล้วก็คอลัมน์เกรด grade นะครับเกรดเท่ากับ A แล้วก็ตรงนี้ต้องเชื่อมด้วย and ด้วยนะครับ and มันก็จะได้เงื่อนไขบอกว่าถ้าเป็นฟรุตและเป็นเกรด A นะครับตรงนี้เป็นเงื่อนไขเดียวกันเป็น1ก้อนถ้าใช่ให้เป็น export แล้วก็ถ้าไม่ใช่มันก็จะแสดงเป็นอื่นๆนะครับตอนนี้ข้อมูลออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นว่า export จะเหลือแค่2รายการที่เป็น fruit และก็เป็นเกรด A นะครับจะสังเกตว่าหลายๆเคสที่ผ่านมาการเปิดตัว Formula Bar ตรงเนี้ยเป็นสิ่งค่อนข้างจำเป็นนะครับแม้ว่าเราไม่รู้ M code แต่ว่าเราก็สามารถดูจากลักษณะของสูตรได้แล้วก็จะพอเดาได้ว่ามันจะแก้ไขยังไงซึ่งตรงนี้จะมีประโยชน์กับเราค่อนข้างเยอะนะครับ แถมท้ายนิดนึงนะครับการเลือกเงื่อนไขใน conditional column ในเคสที่ผ่านๆมาเราเลือก column name แล้วก็เป็น operator แล้วก็ช่องนี้ครับช่อง value ตัวเนี้ยเราใส่เป็นค่าคงที่เป็น text หรือว่าเป็นตัวเลขลงไปแต่จริงๆแล้วมันสามารถเลือกตรงนี้ได้ด้วยนะครับว่าจะเป็นคอลัมน์อะไรนะครับมันสามารถเลือกได้ ถ้าเลือกอย่างนี้ก็แสดงว่ามันบอกว่าข้อมูลในคอลัมน์ name เท่ากับข้อมูลในคอลัมน์ grade ถ้ามันเท่าให้แสดงค่าเป็นอะไรนะครับซึ่งการแสดง output ตรงนี้ก็สามารถเลือก output เป็นคอลัมน์ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็กรณีถ้ามันไม่ใช่ else ตรงนี้นะครับก็สามารถเลือกเป็นคอลัมน์ได้เหมือนกันนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองปรับใช้ดูนะครับว่าเงื่อนไขแบบไหนจะเหมาะกับเคสไหนของตัวเองสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ